โยโย่วัตสับนะฮะก็มีเพื่อนใจดีคนหนึ่งนะฮะไม่ใช่เพื่อนเลยครับโคตรจู๋เลยฮะผมลงคลิปไปแล้วเขามาเนี่ยครับมาบอกว่าไม่มีเสียงนะฮะก็ไม่มีเสียงจริงด้วยนะฮะไปตรวจเช็คมาแล้วนะฮะเนาะช่างแม่งนะครับมาวันนี้จะมาสอนใช้ GG Guardian นะฮะไปโหลดเกมก่อนแป๊บหนึ่งต้องด่วนแล้วครับเนี่ยครับจะโหลดเกมนี้โหลดเกมนี้ก็น่าจะได้นะฮะไม่รู้เหมือนกันรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะระหว่างรอทำอะไรดีครับไปดูคลิปครับเวลารอโหลดนี่ต้องดูคลิปวิดีโอครับผมมีอะไรให้ดูหมดครับผมมีอะไรให้ดูหมดครับฝากถามตอนนี้เลยว่า Skynet TV ตอนนี้นะฮะไม่เสียงไหมโอ้แหลกครับแหลกแตกครับผมนั่นกันนัลิซึมเอกิไปดู Skynet TV แล้วกันนะSkynet TV อยู่ไหนวะโอ้แหลกครับฝากถามถึง Skynet TV เลยแล้วกันนะว่าแม่งดูคนchannelที่ติดตามตัวเองนี่ทำไงนะเราก็ยังโง่อยู่โง่มากๆโง่จุงโง่เบยๆเลยแล้วกันนะครับเนาะเราจะมาดูหน้าเทวนะงั้น GG Guardian ก็เอาไว้ทีหลังนั่นนะครับเพราะว่าคลิปโปรโมทนี่มันไม่มีเสียงเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทนะฮะรีแป๊บรีสตาร์ทสมองแป๊บวันนี้จะมาโปรโมทนะฮะช่องนี้ครับ Skynet TV ครับผมตาแดนนี่ครับมันโปรโมทช่องผมด้วยนะฮะดีครับมันรู้หน้าที่ครับผมกดไลค์ครับไม่กดไลค์ไม่ได้ครับริวนูเทเพนะฮะนี่ครับเพื่อนผมนะฮะดูเสียงมันแหบมากครับสิ่งหนึ่งไม่นานตอนกลางคืนนี่ก็จะมาโปรโมทเลิฟมันรู้งานดีนะฮะรู้แล้วสิวะนี่ครับอีกช่องหนึ่งนะฮะโปรโมท2 ช่องไปเลยแล้วกันนะฮะนี่ครับริวโน้ต PVP ครับไม่ใช่ริวโน้ต PVP แล้วนี่ครับริวโน้ตแกไม่นะฮะโอ้สุดยอดติดตามแป๊บดีครับมันโปรโมทครับมันไม่รู้งานเลยครับผมไม่รู้งานอย่างนี้นี่ผมตบกระบาแตกเลยนะครับมันทำอะไรของมันครับดูมันครับมันทำโคยอะไรก็ไม่รู้นะฮะช่างแม่งนะครับดูมันโปรโมทนะครับ
ที่เงียบๆไม่ได้ดับนะฮะผมขี้เกียจพูดนะแม่งเสียงเบาสัตว์นะฮะมันไม่รู้งานครับไอ้นี่มันไม่รู้งานเดี๋ยวผมเตะมันแน่ครับไปโรงเรียนผมเตะมันแน่นะฮะเดี๋ยวผมเตะมันแน่เว้ยโอเคกูเตะมึงแน่เพชรมันชื่อพงเพชรนะฮะพงเพชรแสงจันทร์ครับสกายเน็ตทีวีก็คือนรวีแสงคำดีห้องเดียวกับผมโรงเรียนกับผมครับนะฮะมันก็ see you แล้วเจอกัน